เป้าหมายต่อไปของทีมแข่งระดับเทพอย่าง ETH NJT Racing Team คืออะไรตอนนี้ถามว่าประสบความสำเร็จไหมก็ทุกอย่างก็เป็นไปตามเป้าหมายหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นช็อปเป็นทุกอย่างคือเราพูดคุยกันแล้วก็ทำเป็นคนที่พูดเร็วทำเร็วมากคุณบอกเหลืออีกอย่างก็คือเขาอยากจะเห็นทีมไทยที่เป็นช่างเครื่องไทยนักแข่งไทยอยู่ใน MotoGP ก็ผมไม่รู้ว่าจะได้ระดับไหนเรามีนักแข่งที่ไปถึงระดับ MotoGP แล้วเพราะ Honda ทำสำเร็จแล้วนะครับแต่ว่าคุณบ๊อบเขาอยากจะเห็นทีมไทยเลยที่เป็นคนไทยจริงๆเป็นชื่อทีมไทยเลยไปแข่งใน MotoGP ไม่ว่าจะเป็นคลาสไหน Moto2 หรือ MotoGP ก็ได้เลยซึ่งเขาอยากจะได้เป็นอย่างนั้น